สวัสดีครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะครับทุกคนที่ติดตามช่อง Cross Cutting Channel นะครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง 20,000 ซับแล้วนะครับในช่องของเรานะครับก็มีวิดีโอสารคดีการเดินทางให้ติดตามรับชมกันอยู่นะครับรวมทั้งวิดีโอแบ่งปันประสบการณ์การถ่ายภาพถ่ายวิดีโอจากทริปเดินทางท่องเที่ยวมาฝากกันเรื่อยๆครับสำหรับวิดีโอตอนนี้นะครับก็จะเป็นวิดีโอแนะนำเทคนิคการใช้อุปกรณ์อย่างหนึ่งนะครับที่ผมมักจะพกติดตัวไปด้วยเวลาเดินทางท่องเที่ยวนะครับเพื่อช่วยในการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับนั่นก็คือ ND Filter ครับเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันเลยครับ ND Filter หรือชื่อเต็มว่า Neutral Density Filter นะครับมีหน้าที่ช่วยลดปริมาณแสงที่เข้ามายังเลนส์ให้น้อยลงโดยเมื่อเรานำ ND Filter มาใส่ไว้ที่หน้าเลนส์ของเรานะครับภาพที่ได้นั้นมันก็จะมืดลงนั่นเองซึ่งถ้าจะเปรียบเทียบให้ง่ายขึ้นนะครับการใส่ ND Filter ที่หน้าเลนส์ก็เหมือนกับการที่เราใส่แว่นกันแดดนั่นเองครับND Filter ที่ใช้กันอยู่ทั่วไปนะครับก็มีอยู่2แบบด้วยกันครับแบบแรกก็คือ Graduated ND Filter หรือ ND แบบแผ่นครับซึ่งจะมีทั้งเป็นแบบเต็มแผ่นและก็แบบครึ่งซีกครับโดยต้องใช้คู่กับ Filter Holder นะครับและอีกแบบที่ผมมักจะใช้ในทุกทริปก็คือ Variable ND Filter หรือ ND แบบหมุนครับโดยสำหรับผมนั้นคิดว่าแบบหมุนเนี่ยมีความสะดวกมากๆโดยเฉพาะในเรื่องของการพกพาและการใช้งานแบบเร็วๆในทริปท่องเที่ยวของเราครับสำหรับ Variable ND ที่ผมจะมาลองใช้ในวันนี้นะครับเป็น Variable ND 2-400 ครับซึ่งสามารถลดแสงได้ถึง 1-9 stop เลยนะครับจากแบรนด์ K&F Concept ครับซึ่งเป็นแบรนด์ของจีนราคาก็ประมาณ1,000 กว่าบาทครับโดยจะมาเทสเปรียบเทียบการใช้งาน outdoor นะครับในสภาพแสงช่วงบ่ายซึ่งแสงแดดเนี่ยจะแรงบ้างอ่อนบ้างไม่แน่นอนครับโดยการใช้ Variable ND นะครับสามารถปรับค่าได้จึงช่วยให้มีความสะดวกในการถ่ายภาพและวิดีโอมากขึ้นเลยครับเดี๋ยวลองมาดูด้วยกันนะครับว่าการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอแบบที่มี ND Filter และไม่มี ND Filter เนี่ยจะได้ผลออกมาเป็นยังไงครับสำหรับการตั้งค่ากล้องนะครับสำหรับสภาพแสงในตอนนี้ที่ผมไปถ่ายนะครับประมาณบ่ายโมงครึ่งซึ่งผมไม่ได้ใส่ ND ก่อนนะครับเนื่องจากสภาพแสงเนี่ยค่อนข้างแรงเลยผมตั้งค่ารูรับแสงที่ f10 ครับแล้วก็ Shutter Speed 1:250 ISO 100ครับพอถ่ายออกมาเนี่ยภาพที่ได้เนี่ยอาจจะดูแข็งหน่อยนะครับพอสภาพแสงในช่วงบ่ายเนี่ยแดดแรงและก็การเปิดรูรับแสงที่แคบเนี่ยมันทำให้ภาพชัดตลอดช่วงอย่างในสถานการณ์นี้ครับผมต้องการให้ภาพเนี่ยมีความหน้าชัดหลังเบลอผมจะพยายามเปิด f ไปที่ 1.8 ดูนะครับจะเห็นได้ว่าภาพนั้นจะขาวทั้งภาพไปเลยนะครับโอเวอร์มากเลยฮะเพราะแสงที่เข้ามาเนี่ยเยอะเกินไปซึ่งผมจะลองใส่ ND Filter เป็นการเทสให้ดูนะครับโดยตั้งค่า f ไว้ที่ 1.8 ครับจะเห็นได้ว่าภาพที่ได้เนี่ยออกมาเนี่ยแสงมีความละมุนขึ้นและแบ็กกราวด์ด้านหลังเนี่ยจะเบลอและมีเดปอย่างที่ต้องการเลยครับในบางกรณีครับผมก็จะใช้ ND Filter เพื่อช่วยในการเปิด Shutter Speed ได้นานขึ้นนะครับเพื่อจะเน้น Movement ของ Subject อย่างภาพตัวอย่างภาพแรกครับเมื่อเราต้องการถ่ายภาพน้ำตกให้น้ำที่ไหลลงมามีความฟุ้งเราต้องเปิด Shutter Speed ให้นานขึ้นและใช้ ND Filter ในการลดแสงครับก็จะได้ภาพอย่างที่ต้องการหรือภาพคนเดินหรือรถวิ่งที่ต้องการเน้น Subject ที่มี Movement เนี่ยนะครับเราก็สามารถใช้ ND Filter เป็นตัวช่วยเราในการเปิด Shutter Speed ได้นานขึ้นได้ครับสำหรับการถ่ายวิดีโอเดินทางก็เช่นกันครับเรามักจะเจอแสงที่เปลี่ยนแปลงไปอยู่เสมอและการใช้ ND Filter เนี่ยก็เป็นตัวที่ช่วยในการลดแสงที่จะเข้ามาในกล้องของเรานะครับโดยที่เราสามารถที่จะคงค่า f และก็ Speed Shutter ที่เราต้องการไว้ได้นะครับอย่างเช่นถ้าเราถ่ายวิดีโอในเฟรมเรทที่24เฟรม per sec เนี่ย Speed Shutter เราต้องคงไว้ที่1:50เสมอนะครับบางทีที่เราเจอแสงที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยเราต้องใช้ ND Filter มาช่วยให้แสงเนี่ยมีความคงที่มากขึ้นครับตัวอย่างในคลิปที่ผมถ่ายนี้นะครับเป็นช่วงเวลาประมาณบ่าย2ครับและผมเริ่มต้นโดยการที่ไม่ใส่ ND Filter ก่อนนะครับและเนื่องจากนะครับแสงแดดค่อนข้างแรงผมจึงลองเปิดค่ารูรับแสง
ไปจนถึง f18 เลยนะครับเพื่อหลีกเลี่ยง over exposure ครับหรือว่าค่าแสงที่มากเกินไปซึ่งจะเห็นได้ว่าภาพ subject และ background นะครับด้านหลังจะชัดไปหมดทั้งภาพเลยทำให้ภาพเนี่ยดูไม่มีมิติเท่าไหร่นะครับแล้วก็เพื่อให้ภาพวิดีโอเนี่ยมี depth หรือมีความลึกมากขึ้นเนี่ยผมก็ต้องการที่จะปรับรูรับแสงให้กว้างขึ้นนะครับเพื่อให้ตัว subject จะชัดนะครับและ background ด้านหลังเนี่ยเบลอหรือว่าละลายด้านหลังนั่นเองครับแต่พอผมปรับค่ารูรับแสงมาที่ 7.1 ภาพก็ over exposure ไปมากแล้วนะครับดังนั้นผมจะลองใส่ ND เข้ามาแล้วนะครับเพื่อจะเปิดค่ารูรับแสงได้กว้างมากขึ้นอีกนะฮะตอนนี้ผมใส่ ND แล้วก็เปิดรูรับแสงมาที่ f1.8 ครับจะเห็นว่าแบ็กกราวด์ด้านหลังมีความเบลอมากขึ้นนะครับแล้วก็แสงที่เข้ามาเนี่ยพอดีไม่ over หรือ under ไปครับแล้วก็ทำให้ภาพเนี่ยดูมีมิติดูมี depth มากขึ้นด้วยครับสำหรับ Variable ND ของ KNF Concept ที่เรามาลองกันวันนี้นะครับก็สามารถใช้งานได้ดีนะครับตอบโจทย์ในเรื่องของการลดแสงที่มากเกินไปทั้งการถ่ายภาพและถ่ายวิดีโอได้เลยนะครับสำหรับคุณภาพไฟล์ก็เป็นไปตามมาตรฐานครับไม่ได้เจอเอฟเฟกต์อะไรมากอาจจะมีขอบมืดเล็กน้อยเมื่อหมุนไปจนสุดแต่ที่ผมติดจริงๆก็คือตัวหมุนเนี่ยจะฟรีนะครับมันไม่มีตัวล็อกจุดเริ่มและสิ้นสุดบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราปรับไปถึงจุดไหนแล้วนะครับแต่ปกติเนี่ยเราก็จะหมุนหาค่า ND ไปแล้วก็ดูจอสกรีนไปจนกว่าจะได้แสงสว่างที่พอดีสวยงามนั่นแหละครับโดยรวมแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นยี่ห้อที่เป็นทางเลือกนะครับสำหรับผู้ที่สนใจเริ่มต้นใช้ Variable ND Filter นะครับเพราะว่าเมื่อเทียบกับราคาและก็คุณภาพที่ได้เนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่าเลยครับสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถที่กดลิงก์ไปดูข้อมูลเพิ่มเติมในเว็บไซต์ของ KNF Concept ที่ผมใส่ไว้ใน description ด้านล่างนี้แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับไว้มีโอกาสผมจะมาแบ่งปันประสบการณ์การถ่ายภาพถ่ายวิดีโอท่องเที่ยวให้ทุกคนได้ติดตามกันอีกนะครับอย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง Cross Cutting Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ